รุณเบิกฟ้าอาทิตย์ส่องใจมนมองวันเวลามาเปลี่ยนพันจากวันแรกถึงวันนี้ที่เราพบกันนิดนิรันดร์ยังฝังแน่นในดวงใจลมพัดหวนพาใจให้คิดถึงหวนคิดรึงวันเก่าๆได้เล่าขานต่อจากนี้คงไม่มีเหมือนเช่นวันวานสนุกสนานอ่านเขียนเรียนด้วยกันดังใบไม้หล่นพัดผิวร่วงปลิวว่อนลูกลาก่อนจามจุรีที่ในฝันจากเพื่อนแท้เพื่อนเก่าจากที่เรารักดอกเตอรเรวัตสิงห์เมืองสรรสร้างร่วมเดินทาง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลักกี้สมศรีมีความประทับใจเกี่ยวกับผู้อำนวยการคือผอ.สั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดีการคอยเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนอยู่เสมอท่านเป็นคนร่าเริงแจ่มใสและเป็นอย่างที่ดีต่อนักเรียนทุกคนในโรงเรียนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะท่านผอ.ประทับใจในการบริหารงานของท่านผอ.ที่เหมือนคุณครูเหมือนพ่อเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดีใจท่านผอ.มีความสุขสุขภาพแข็งแรงปรานามัยสมบูรณ์ผอ.เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งผู้บริหารที่ให้ความรู้แก่หนูจนถึงทุกวันนี้หนูขอขอบคุณมากค่ะนี้ดิฉันขอให้ท่านผอ.มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงขอขอบคุณค่ะถึงเวลาคาใครวัยเกษียณได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาต้องลาพักแต่ใจรักอยู่ใกล้ไม่หายหนีขอจงมีความสุขกายสุขใจทั้งห่างไกลโรคภัยพยันตราย ชีวิตภายภาคหน้าจงเจริญสิ่งที่ได้ล่วงเกินโปรดอภัยส่งใจถึงใจกันตลอดไปก็ขอให้ท่านผอ.มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะดูแลสุขภาพท่านก็ได้เป็นที่ปรึกษาอย่างดีเลยสำหรับคณะครูสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผอ.มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรความประทับใจกับท่านผอ.เรวัตนะคะได้ทำงานร่วมกับท่านในหลายๆงานเป็นผู้บริหารที่เก่งมากๆนะคะก็มีความประทับใจในตัวท่านผอ.นะคะเกี่ยวกับการทำงานของท่านนะคะท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและท่านก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เวลามีปัญหาท่านก็สามารถจะแนะนำแก้ไขปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือให้บรรลุถึงความเป้าหมายได้นะคะในการเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะก็ได้นำพาโรงเรียนของเราไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะที่ดีได้หลายอย่างนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านได้มอบสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนนะคะให้กับครูนักเรียนจนมีชื่อเสียงนะคะหนูมีความประทับใจในตัวท่านผอ.มากค่ะเพราะท่านผอ.เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตใจดีที่ให้ความเมตตาให้คำชี้แนะกับทุกคนนะคะท่านเป็นผู้มีน้ำใจนะคะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในทุกๆด้านผมมองเห็นโครงการที่ท่านได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาโรงเรียนป .2 ซึ่งที่ไม่เกิดการพัฒนาให้เกิดเช่นของอาเซียนถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คณะคุณครูพื้นฐานท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการบริหารจัดการพัฒนาสถ
านศึกษาอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นคนเข้าใจทฤษฎีจิตวิทยาการบริหารจัดการคนลูกน้องอะไรต่างๆนะครับทำให้ตั้งแต่ท่านมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนนี้มีการพัฒนาด้านการศึกษาก้าวหน้าครับการเป็นผู้บริหารโรงเรียนเทศบาล2ที่บุญญาคารสังกัดเทศบาลเมืองพิบูลสาหารอำเภอพิบูลบางสาหารจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้เป็นการสร้างโอกาสที่จะพัฒนาสถานศึกษาคณะครูนักเรียนและโรงเรียนให้มีการพัฒนาตามจุดประสงค์ตามความคาดหวังที่ตั้งไว้ผลจากการพัฒนาเป็นเวลา10 กว่าปีเกิดผลดีต่อสถานศึกษาต่อนักเรียนและต่อโรงเรียนต่อคุณครูเป็นอย่างยิ่งเพราะได้รับความร่วมมือจากคณะคุณครูโดยลำพังกับผมไม่มีความสามารถพอที่จะพัฒนาด้วยตัวเองได้อาศัยทีมงานการทำงานเป็นทีมสร้างบุคลากรให้ทำงานเป็นระบบทุกคนมีความสามารถผมให้โอกาสคณะคุณครูและบุคลากรทุกคนได้แสดงความสามารถจนถึงบัดนี้ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เขาเหล่านั้นบุคลากรเหล่านั้นมีความสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่และกับสมบทบาทผมมีความภูมิใจในตัวพวกเขาเหล่านั้นมากในวาระโอกาสนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เราทำงานร่วมกันในตลอดเวลา10 กว่าปีขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ความฝันของกับผมได้บรรลุตามจุดมุ่งหมายที่วางไว้ขอบคุณโอกาสที่ได้แสดงความสามารถหวังว่าถ้าเรามีบุญวาสนามีการทำงานร่วมกันคงจะได้ทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของโรงเรียนสถานศึกษาชุมชนและประเทศชาติต่อไปขอให้คณะคุณครูนักเรียนและบุคลากรจงมีความสุขประสบแต่สิ่งที่คาดหวังในสิ่งที่ถูกที่ต้องจงมีความเจริญรุ่งเรืองและให้สถานศึกษาแห่งนี้เป็นที่ปรากฏของสังคมประเทศชาติต่อไปขอฝากสถานศึกษาแห่งนี้ไว้กับพวกเราทุกๆคนขอบคุณมากครับ
ศรัทธา